พูดถึงถั่วใครหลายๆคนคงมองว่าเป็นเพียงอาหารที่ไม่ได้มีความสำคัญอะไรแต่ท่านผู้ชมรู้หรือไม่คะว่ามีผลงานวิจัยออกมาแล้วว่าถั่วสามารถทำให้เราอายุยืนได้จริงและในวันนี้ช่วงใกล้หมอชะลอวัยกับหมอแอมก็จะมาช่วยให้ความรู้กับเราในเรื่องถั่วๆกันค่ะสวัสดีครับสุขใจใกล้หมอในอาทิตย์นี้นะครับในช่วงใกล้หมอชะลอวัยกับผมนะครับนายแพทย์ตนุพลวิรุณหการุณหรือหมอแอมนะครับคุ้นเคยกันดีในแฟนประจำหลายๆอาทิตย์นะครับอาทิตย์นี้ทีมงานรวบรวมคำถามนะครับส่งขึ้นมาว่ามีหลายท่านนะครับอยากจะรู้ว่าถั่วเนี่ยคนพูดเยอะนะถั่วเนี่ยกินแล้วดีเปล่าและมีข้อเสียไหมและดียังไงบ้างวันนี้จะเป็นสัปดาห์ของถั่วนะครับถั่วทุกชนิดถั่วทุกตระกูลเรามาเริ่มต้นกันก่อนนะครับถั่วคือโปรตีนชนิดหนึ่งนะอันนี้ทุกคนรู้นะครับบางคนที่เขากินมังสวิรัติที่เขากินเจที่เขากินโปรตีนไม่ได้กินเนื้อสัตว์ไม่ได้เขาก็หันมาเลือกการกินถั่วแทนเพราะมนุษย์เราเนี่ยเราเห็นตัวเราทั้งตัวเนี่ยเราประกอบขึ้นมาจากหลายส่วนสำคัญที่สุดของการเป็นมนุษย์ได้คือก้อนโปรตีนถ้าจะเอาให้เล็กหน่อยโปรตีนเวลาโดนย่อยสลายแล้วเขาเรียกอะมิโนแอซิดหรือกรดอะมิโนทั้งหลายทั้งหมดทั้งปวงนี้เนี่ยมนุษย์เราถ้าขาดโปรตีนเราจะอยู่ได้แต่ไม่มีแรงไม่มีเลี้ยวไม่มีแรงผมก็ร่วงหน้าก็เหี่ยวแก่ลงเล็บก็ไม่งอกแสดงว่าโปรตีนมีปัจจัยมีบทบาทสำคัญกับร่างกายเราเป็นอันดับหนึ่งหรือต้นๆเลยนะครับแน่นอนมากกว่าแป้งนี่กินแล้วมีความสุขกินแล้วสนุกดีกินแล้วมีความสุขเพลินโปรตีนนี่กินแล้วไม่ค่อยรู้สึกแต่มีแรงเยอะผู้ฟังที่บ้านที่เป็นนักกีฬาจะรู้ดีว่าช่วงไหนถ้าไม่กินโปรตีนเลยเนี่ยไปออกกำลังกายเนี่ยไม่ได้เรื่องแน่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามาคุยกันว่าถั่วดียังไงเอาข้อดีก่อนนะข้อดีของถั่วคือถั่วไม่ได้มีแค่โปรตีนนะครับถั่วหลายๆชนิดเนี่ยมีสิ่งประกอบที่มีประโยชน์มากกว่านั้นถั่วจะมีทั้ง1โปรตีน2กากใยเขาเรียกไฟเบอร์นะครับ3แร่ธาตุที่เราเจอในถั่วเยอะก็คือเช่นทองแดงหรือคอปเปอร์แมกนีเซียมแมงกานีสนะครับเซเลเนียมพวกนี้คือแร่ธาตุจำเป็นกรดอะมิโนอีกหนึ่งตัวที่มีความสำคัญในถั่วที่เราพบเยอะคืออัลฟาไลโปเลนิกนะแอซิดนะครับก็คือกรดอะมิโนจำเป็น1ตัวที่ใช้ในการสร้างซ่อมแซมร่างกายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในหัวข้อตรงนี้เนี่ยถั่วเราเจอในบทความวิจัยเราเจอคนก็พูดถึงกันว่าดีสิ่งหนึ่งที่เขาวิจัยกันไว้เยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็น professor ดังๆอย่าง professor Penny ที่ Penn State นะครับที่อเมริกาหรือ Loma Linda University ที่เขาทำวิจัยเรื่องถั่วไว้เยอะกับเรื่องโรคหัวใจแน่นอนสิ่งที่หมอจะมาเฉลยวันนี้คือถั่วเนี่ยมีสารประกอบเช่นโอเมก้า3หรือโอเมก้า3อัลฟาไลโนเลนิกแอซิดก็เป็นตัวต้นกำเนิดของโอเมก้า3เพราะฉะนั้นโอเมก้า3ทำหน้าที่ในการช่วยให้ผนังหลอดเลือดโดยเฉพาะผนังหลอดเลือดหัวใจเขานิ่มขึ้นยืดหยุ่นได้มากขึ้นคอเลสเตอรอลน้อยลงนั่นคือสิ่งที่เขาวิจัยว่าทำไมทานถั่วแล้วลดอัตราการเป็นโรคหัวใจได้มากทีเดียวหลายเปอร์เซ็นต์อันนี้ถูกต้องและเขาวิจัยมาแล้วว่ายอมรับนะครับว่าการวิจัยนี้ผ่านฉลุยนี่คือข้อดีของถั่วเนี่ยหมอพูดเป็นบทความวิจัยซะหน่อยวันหนึ่งเขาแนะนำให้กินวันละ1ออนซ์นะครับ ONZE เนี่ย1ออนซ์เนี่ยเท่ากับประมาณ28 กรัมก็เท่ากับ1ฝ่ามือง่ายๆถั่ว1ฝ่ามือโดยเฉลี่ยแล้วจะมีแคลอรี่ประมาณ200แคลอรี่ใครเคยออกกำลังกายรู้นะวิ่งสายพานนานนะ200แคลอรี่เนี่ยกว่าจะหมดเนี่ยนะครับแต่ส่วนใหญ่เป็นแคลอรี่ที่ดีคือแคลอรี่โปรตีนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อที่1คือถั่วจะดีในกลุ่มคนกลุ่มที่1คือพวกคนที่ชอบกินขนมกินเค้กกินอะไรไม่รู้จุบจิบมากเลยถ้าเปลี่ยนมากินถั่วได้ก็จะกินของเหล่านั้นน้อยลงอันนี้เขาเรียกถั่วดีต่อสุขภาพเพราะกินอันนี้แทนเคี้ยวเยอะเมื่อยกรามเคี้ยวเยอะน้ำย่อยหลั่งออกมาแล้วหิวน้อยลงเคี้ยวถั่วเข้าไปดีกว่ากินมันฝรั่งดีกว่ากินขนมนมเนยแน่นอน2คนบางคนไม่ได้กินอยู่แล้วก็ไม่ได้แปลว่าบอกว่าต้องไปกินเยอะๆนะครับเพราะเวลาหมอพูดว่าถั่วดีบางคนกินวันนึงเป็นกิโลกินเสร็จคราวนี้แม้ว่าเขาจะดียังไงเขาก็มีไขมันอยู่นะเขาก็มีแคลอรี่อยู่เยอะก็กลายเป็นอ้วนอีกนะครับอะไรก็ตามเยอะไปไม่ได้นี่คือข้อเสียที่ซ่อนอยู่เริ่มเห็นภาพนะในหลายๆตอนว่าเราต้องกินแต่เหมาะสมนะครับคราวนี้เรามาดูกันหน่อยว่า
ไอตัวที่พูดมานี้เนี่ยถั่วแต่ละชนิดเนี่ยตัวไหนมีอะไรเป็นจุดเด่นบ้างนะพอจะเป็นความรู้นะครับตัวแรกที่หมอนึกออกก็คือวอลนัทนะครับวอลนัทเนี่ยมีสารที่ชื่ออัลฟาไลโนเลนิกแอซิดช่วยในการที่จะสร้างโอเมก้า3นะพอคนฟังหมอมาทุกอาทิตย์จะเริ่มเป็นหมอบ้านได้แล้วนะหมอรักษากันเองในบ้านได้แล้วไม่จำเป็นต้องมาทำหมอพอเรากินวอลนัทเยอะจะช่วยในการลดอัตราการเสี่ยงของโรคหัวใจได้บ้างอันนี้ตัวที่1ถั่วอีก1ตัวที่มีสารเลสเวอร์ทัลเยอะคือถั่วพิทัชชิโอเคยได้ยินเนาะนะครับถั่วพิทัชชิโอเป็นถั่วที่แคลอรี่ไม่สูงและมีสารเลสเวอร์ทัลเยอะตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เรากินเข้าไปแล้วช่วยในการบำรุงร่างกายในการลดคอเลสเตอรอลในร่างกายได้บ้างในบางส่วนตัวนี้ก็ดีนะครับแมคคาเดเมียเป็นตัวถั่วที่มีแคลอรี่สูงที่สุดนี่คือสาเหตุทำไมเรากินและอร่อยจังอะไรที่อร่อยมักจะอ้วนเสมอนะอะไรที่อร่อยและแคลอรี่เยอะเช่นปลาหมึกหอยนางรมหัวกุ้งไข่ปูเครื่องในฟัวกราทุเรียนขนุนกะทิชีสไข่แดงที่พูดมานี่ไม่ได้ให้กินนะคือให้หลีกเลี่ยงนะครับอาหารเหล่านั้นคืออาหารที่กินแล้วอ้วนมากเพิ่มเติมแคบหมูเป็ดปักกิ่งหมูหันอย่ากินเยอะนะเขาเลี้ยงปาร์ตี้โต๊ะจีนนานๆทีเราไปกินด้วยหมอไม่ว่ากินทุกวันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถั่วเองในกลุ่มแมคคาเดเมียกินเยอะเกินไประวังเรื่องน้ำหนักหน่อยนะครับเรามีแมคคาเดเมียพูดไปแล้วเรามีวอลนัทเรามีพิทัชชิโอที่เหลือก็เป็นถั่วก็เขาเรียกอยู่ในกลุ่มกลางๆนะครับงั้นเวลาในอาทิตย์นี้ที่เรามาคุยกันในเรื่องถั่วเนี่ยก็ เป็นปัจจัยที่เราเริ่มจะเห็นภาพมากขึ้นว่าเราอาจจะใส่เพิ่มเติมไปในสลัดเนี่ยอย่างนี้นะครับเราอาจจะใส่เพิ่มเติมไปในอาหารบ้างคนไทยกินเยอะแต่คนไทยกินถั่วอะไรเยอะถั่วลิสงถั่วลิสงนี่อยู่คู่คนไทยมาช้านานก็ดีนะครับแต่สิ่งที่ฝากเอาไว้หน่อยคือถั่วลิสงเนี่ยถ้าเราคั่วเสร็จใหม่ๆร้อนๆเอาเปลือกออกหรือเอาเปลือกไว้เรากินเข้าไปไม่เป็นไรแต่ถ้าเมื่อไหร่ตำไว้บดไว้ทิ้งไว้ในแก้วในร้านก๋วยเตี๋ยวในอาหารขนมตุ๊บตับอะไรก็ตามแต่ให้เวลาตอบเคยเรียนมาแล้วมีสารอะไรอยู่ระวัง1 2 3อัลฟาท็อกซินนะครับอัลฟาท็อกซินคือสารก่อมะเร็งนะครับที่อยู่ในถั่วที่มันชื้นถั่วที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องดูด้วยเหมือนกันว่าเวลาหมอบอกดีเนี่ยไม่ใช่ไปเจอตรงไหนคว้ากินไม่ได้นะครับเราจะถั่วเนี่ยก็กินที่บ้านนั่นแหละหรือไปตามร้านเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยว่าผู้ประกอบการร้านค้าทั้งหลายนะครับพยายามถ้าถั่วมันค้างหลายวันก็เพื่อสุขภาพของลูกค้าทิ้งซะนะครับถั่วพวกนี้เก็บความชื้นได้ดียิ่งป่นละเอียดยิ่งชื้นยิ่งเหม็นไปทินร้านก๋วยเตี๋ยวตักมาแล้วหืนอย่าไปเสียดายคืนหรือถ้าไม่คืนถ้าไม่อยากเป็นมะเร็งก็ไม่ต้องกินนะครับนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับถั่วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่เราน่าจะครอบคลุมในหลายประเด็นในวันนี้ว่าถั่วเพิ่มพลังนะครับถั่วมีโปรตีนถั่วมีไขมันที่ดีถั่วมีกรดอะมิโนแอซิดที่ดีไขมันที่ดีเพิ่มนิดหน่อยเขาเรียก mono unsaturated fatty acid หรือกรดไขมันไม่อิ่มตัวกรดไขมันไม่อิ่มตัวคือไม่ค้างอยู่ในตัวถั่วนี่มีอย่างนี้เยอะเราถึงกินถั่วแล้วมันดีหมอแอมบอกไม่มีมันมีนะแต่เป็นไขมันชนิดที่ดีนะครับงั้นทั้งหมดทั้งปวงตรงนี้เนี่ยเรากินไปอีกนิดหน่อยที่เป็นข้อเสียก็อาจจะมีที่เราได้ยินกันคืออาจจะคอแห้งเจ็บคอเดี๋ยวไอเดี๋ยวร้อนในอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับแต่ถั่วเองจริงๆก็มีข้อดีเยอะกว่าข้อเสียนะครับหมอเองก็เป็นคนชอบกินถั่วบวกกับถั่วอีกกลุ่มหนึ่งคือพวกถั่วที่เขาต้มมาที่เขาเก็บมาพวกนี้ก็มีเชื้อราบ้างถ้าเราไม่ระวังนะครับถั่วฝรั่งเองก็มีหลายส่วนสุดท้ายก่อนจบแหมกะจะจบแล้วนะถั่วที่ท่านชายทั้งหลายชอบเหลือเกินก็คือถั่วที่บำรุงสมรรถภาพทางเพศนะครับพูดมาถึงตรงนี้ก็มีอยู่1ตัวคืออัลมอนด์นะอัลมอนด์เป็นถั่วชนิดหนึ่งที่มีองค์ประกอบข้างในมีสารที่เขาเรียกกรดอะมิโนแอซิดตัวหนึ่งที่ชื่อว่า L-arginine นะครับ L-arginine เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่ช่วยให้หลอดเลือดโดยเฉพาะบริเวณอวัยวะเพศตื่นตัวมากขึ้นงั้นจบอาทิตย์นี้ว่าถั่วที่บำรุงสุขภาพทางเพศกัน1ฝ่ามือทุกวันอัลมอนด์นะครับแพงเหมือนกันเนาะมีข้อเสียอีก1อย่างคือเดี๋ยวสตังค์หมดนะครับแต่ก็กินแล้วก็ดีก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งนะครับงั้นทั้งหมดทั้งปวงตรงนี้คงไม่ใช่กินอัลมอนด์3 กิโลแล้วจะกลับมาสุขภาพทางเพศแข็งแรงปึงปังไม่ใช่นะแต่กินแล้วช่วยกันไหลเวียนได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นฝากอาทิตย์นี้ไว้นะครับว่าถั่วก็เป็นหนึ่งในซุปเปอร์ฟู้ดคืออาหารที่มีประโยชน์มากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอาทิตย์หน้าเรารอติดตามดูนะครับว่าเราจะมาคุยกันในเรื่องอะไรอาทิตย์นี้ฝากเรื่องถั่วไว้หน้าตรงนี้สวัสดีครับ
ว้าวได้ฟังหมอแอมแล้วถึงกับทึ่งในประโยชน์ของถั่วเลยใช่ไหมล่ะคะเมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็ควรที่จะเลือกทานแต่สิ่งที่ดีและมีประโยชน์อย่างเช่นถั่วได้แล้วล่ะค่ะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงและยืนยาวของเราเรื่องราวของเวชศาสตร์ชะลอวัย anti aging แล้วก็เรื่องของช็อกโกแลตซีดไม่ใช่เรื่องไกลตัวของเรานะคะเพียงแต่หาข้อมูลจากในรายการแล้วก็นำไปดูแลป้องกันตัวเองได้เลยค่ะค่ะและสำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพก็สามารถฝากคำถามไว้ได้นะคะที่ Facebook สุขใจใกล้หมอหรือว่าถ้าคำถามในส่วนตัวก็ inbox มานะคะแล้วมีคุณหมอตอบทุกคำถามค่ะวันนี้เวลาของรายการสุขใจใกล้หมอก็หมดลงแล้วพี่ปลายธนาอัมพุทธจุกจิกสุภดาวิจักรชัยวงศ์และทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสนับสนุนโดย BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ